คือจะให้ชายถ้าเราไม่ออกไปดีจะดูแบบผู้หญิงดูเป็นสัตว์คือเราให้มันในการแต่งหน้าที่เราดูว่าวันนี้เราถ้าเราผมเป็นแรงจะเราก็แต่ละคนเป็นยังไงต้องทำเลยเวลาแล้วที่ยากสุดเราอยากแบบว่าเพิ่มกิมมิคนิดนึงนะคะทางด้านที่2นะคะก็คือเขาอยากทำให้กิจกรรมต่างๆนะคะก็มีใครเคยมีกิจกรรมแบบนี้ไหมนะคะใครที่รู้ว่านะคะ12เจนใหญ่ส่งไอดีนะคะก่อนคนแรกนะคะจะได้นะคะกระชากหัวพี่พี่เลยไม่ใช่ว่าเด็กได้เลยก็คือเด็กคนหนึ่งนะคะจริงๆแล้วของที่จะแจกของที่ยังไม่ได้ใช้ของด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวที่เป็นเด็กโรงเรียนแล้วเป็นเพลงของน้องด้วยนะครับในกลุ่มของเด็กที่เล็กใช่แล้วผมเป็นก็มีทั้งหมดเลยเขาได้พูดร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้เริ่มนะครับระหว่างรอนะครับข้างในครับที่เราอยากได้ละ1,000ครับแต่ว่าเราเป็นเลยนะเอาไปดูนะครับรอทำแล้วนะถ้าผมเอาไปเลยนะโอเคนะเอาไปเลยนะไม่ต้องไปจับดูกันต้องจับจับมือจับไม่ได้เดี๋ยวเอาไปก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่ได้แล้วเสียงของเพลงเนี่ย
ใจทำให้ใจฉันละลายโดนสาเหตุไม่คิดที่จะมีต้องโดนสะกดให้ผิดอยากมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตรงกันที่ฉันเป็นถ้าฉันเธอได้นิ่งๆด้วยรอยยิ้มเธอ ยังไม่ทันได้ไปดูแม้กันเลยฉันไม่รู้หากันแล้วก็ให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาช่วยร้องหน่อยนะครับฉัน ที่เราได้ทบทวนแต่ใจก็ยังหมุนและย้อนคืนที่เดิมเธอมาทำให้ละลายโดนสาปตายแล้วตายอย่าได้คิดที่เธอมีต้องโดนสะกดให้คิดอยากมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตรงนั้นที่ฉันเป็น ที่เชื่อเธอได้นึ่งด้วยรอยยิ้มเธอไม่ใช่แค่ฝันเธออยู่ตรงนั้นไม่ได้สักที เธอทำให้ใจฉันละลายยังสาบตาย